วัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ Air Channel ขอมานำเสนออะไหล่เครื่องบินอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับอะไหล่เครื่องบินตัวนี้นะฮะมีชื่อว่า Wow Fan Air Pre-Cooler นะฮะเจ้า Wow Fan Air Pre-Cooler ตัวนี้นะฮะมีความสำคัญต่อเครื่องบินยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับหน้าที่เจ้า Wow Fan Air Pre-Cooler นะฮะก็คือเป็นตัวเปิดปิดอากาศนะฮะก็คือปรับกระแสให้ปรับกระแสอากาศนะฮะให้เข้ามากเข้าน้อยก็ขึ้นอยู่กับวาล์วตัวนี้ฮะเพื่อที่จะเข้าไปยังตัวผลิตกระแสความเย็นนะฮะของเจ้าตัว Pre-Cooler นะฮะถ้าต้องการให้อากาศเข้าเยอะตัววาล์วตัวนี้นะก็จะเปิดกว้างนะถ้าเกิดว่าต้องการให้อากาศเข้าน้อยก็ปิดลงนะฮะค่อยๆปิดให้กระแสมันน้อยหรือมากนะครับนี่นะลักษณะของอะไหล่เครื่องบินตัวนี้นะครับเจ้าอะไหล่เครื่องบินตัวนี้นะฮะจะติดอยู่ที่เครื่องยนต์นะฮะคือเป็นตัวเปิดปิดอากาศนะเพื่อที่จะทำความเย็นให้กับเครื่องยนต์นะฮะส่วนราคาเจ้า Fan Air Pre-Cooler ตัวนี้นะฮะอยู่ที่ราคา 16,000 US ดอลลาร์นะฮะก็ลองคูณ 35 บาทณเวลานี้กันดูว่าราคาเท่าไหร่นะครับผมครับสำหรับวันนี้ทางช่องรายการ Air Channel นะฮะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะฮะก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันนะฮะเพื่อเป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชมนะฮะว่าเจ้าอะไหล่เครื่องบินแต่ละตัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเครื่องบินนะฮะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมอย่างไรนะครับครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับสวัสดีครับพบกันใหม่กับคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ